ดีครับวันนี้ก็ขอต้อนรับสู่รายการฝ้ายเกมชีเฮสกับวันนี้เด็กรับเชิญที่นะครับวันนี้ ปากเดี๋ยวช่องกูบิน วันนี้เราจะมา เดี๋ยวช่องกูบิน การท่องเที่ยวกันนะครับ จางกู ก็ที่ท่องเที่ยวนะครับ หืม ไปที่ท่องเที่ยวก็ไปแล้วสามสี่ที่ ครับใครอยากไปห้องน้ำอันนี้เท่าไหร่ ว่าเนื้อตรงกันหรือไพ่ดิ ก็ไปมาแล้วนะครับสามที่นะ กูขับ อันนี้ชื่ออะไรนะครับนี่ปาริโอ ไม่ริโอ อยู่ที่ปาริโอ โอเค เดินเที่ยวครับเดินเที่ยวไม่ซื้ออะไร นี่ชื่ออะไรครับเดินยังไงครับพามารีวิวครับรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวนะครับอยู่ที่ไหนครับครู โน่นห้องน้ำหนึ่งเป็น ครูอันนี้อยู่จังหวัดยังก่อน จังหวัดโคราช ทำไม ก็ แจ๊ ครับอุปกรณ์นะครับเขาเล่นทั้งหลาย เฮ้ย แหละ มานี่ไอ้เดี๋ยวช่องกูบิน นี่ของเล่นถ่าย จักหน่อยช่องติดปีกเนี่ย ไปตามจานไปก่อน ดีไหม หลังเดือด ไปเสื้อผ้าครับเสื้อผ้าตัวละ2,500,000นะ จานเดินเที่ยว เดินแบบชิวๆครับเสื้อส้มครับ ชานไก่สัก เอาจอมที่ดมดี พาชมวิวเฮ้ยนี่มันหอนาฬิกาในฟรีไฟ ฝากที่ระลึกร้านนี้ได้นะคะ ซื้อเป็นของฝากได้จ้า อุ้ย เดินชนต้นไม้ตาย ไม่จาน เป็นน้ำพุนะครับน้ำพุไหครับโคตรสวย บอกเลย ว้าว ครูบอกว่าอะไรนะ เป็นเมืองอิตาลีตรงโลมโอ้โหไอ้ควาย ช่องบินนี่ ช่องมึงบินแน่ไอ้สัส จักหน่อยช่องติดปีกเลย แล้วมาดีดิ ยังเรื่องมึงอะ พี่คุยเรื่องเด็กพื้นแหละยกมือไม่มีคนเลย เสีย ถ้าบอกความจริงกับเป็นตาสื่ออยู่ เสียแค่คุณจืด โอ้โหนี่มัน ใคร เนี่ย เอ้ย จานเดินลบมาเลย ไอ้ควายไอ้ ฮะ ไอ้อะไรวะไอ้เนี่ยเมื่อกี้กูเห็นกูป้อนนั้น เพลงนี้โคตรคุ้นเลย ว่าจานไทยมาหมวยเลยเนี่ย กูไม่ได้ของนะไอ้เดี๋ยวมึงหลง เออนี่เย็บเดี่ยวกันขึ้นยังไงนี่ไม่เห็น เจ็บเดียวเอาห้องน้ำ ส่วน อะไรเนี่ย แอบถ่ายเนี่ย หายังครู ไอ้ครู ถ้าเห็นครูช่องผมบินเนี่ยไปไกลๆครู มากไปเนี่ย เฮ้ยเข้าห้องน้ำจะค่อยไปนั่งตัดอยู่บ้านก็ได้หรอกอุ้ยกล้อง เอออะไรวะเนี่ยเดี๋ยว ไป นี่ดูสถานที่ก่อน ให้รูปแล้วครู ให้รู้ไว้เลยครูเขา ผม ถ่าย คลิปครับผม วิดีโอ คลิปครับ เขาลงคลิปลงยูทูบ โอ้ยเคว้าว มีคนมาหาลิงมาถ่ายให้ไหมคนเตอร์ไปอยากถ่ายชื่อถ่ายอีก กล้องมันช่างสวยซะเหลือเกิน เงียบเงียบ ทำไมพูดจับอย่างเงี้ย3 2 1 action อันนี้นะบางนี่ คู่ครับคู่ ต้นนี้ก็สวยดีนะ
มันเป็นเมืองอิตาลีน้ำรองปะครู บ้านคุณรวย ไหน บ้านรวย เฮ้ย บ้านกูรวย เฮ้ยบอกว่าอย่าพูดคำหยาบจักหน่อยช่องบินขึ้นมากูโทษมึงนะเว้ย มันเป็นไอ้ดอกมึงประกล้าศบินดอกมึงไปดูอยู่ได้เด้อ พามาดูปาริโอนะครับเป็นบ้านสไตล์อิตาลีนะครับบ้านสไตล์อิตาลีมีวันนี้เราพานักเรียนมาชมมาทัศนศึกษาที่ปาริโอที่นี่เป็นหมู่บ้านหนึ่งที่ ให้กูพาก บนเขายาวเป็นสถานที่หนึงที่นักท่องเที่ยวสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวหน่อยครับ ไม่ต้องมาทำหรอก ไม่รับสัมภาษณ์ครับ กูโคตรโกงอุ้ย ไม่ขอให้ความคิดเห็น เป็นแล้วเนาะวันนั้น มันดูอ้อนเจ้าเสียงอยู่เปียกเนาะ มีช่องบีวะ โอ้ย คุยมาไทยยังอยู่เลย มีนักท่องเที่ยวหลากหลายนะครับที่มาเยี่ยมชม ไปพาไปข้าวไป บ้านขึ้นมานะครับ ไปกินข้าวไปดูที่มีอะไรก่อน ด้วย โอ้โห เยอะจริงค ติ รับ ดตาม เอามามีกล้องหลายกล้อง ดูสิกูเนี่ยเดี๋ยว ตัวอะไรวะ ใจเดินมาเราภาษาอังกฤษก็เก่งเป็นลมเลย เจอในคลิป ไอ้เขี้ยวไอ้นี่คุณไปที่นี่มันหมดแน่นู่นน่ะเพราะมึงยังไม่ได้ไป ไปบ้านสำรวจถ่ายคู่ อ๋อยิงก็เขียว มันไม่ใช่เตา คู่แนะนำตัวหนะครับ ล้อเมสแลมน้อยให้ทำฟอร์มมาเห็นว่าสายวิดีโอครูจะแทกกระไดกูสเด น้ำมองอุ้ยอะไรอ่ะ เป็นอะไรมีน้ำแบบน่ากลัวถ่ายดีมากครับขอสัมภาษณ์ที่ประธานนักเรียนครับสวัสดีค่ะจินตนาการเด็กหน่อยก็นะไม่ได้ขอบคุณเห็นใช่ใช่ ไอตัวอะไรวะ ต่อไปครับร้านขายสติ๊กเกอร์ร้านขายอุปกรณ์ช่วยตัวเองก็เรียน มาถ่ายรูป อุ้ยไม่เก่า เธอเอ๊ะแต่ห้องไหนมีเด็ดมีก้อนด้วย โอ้ยเชี่ยโอ้เฮ้ยปืนเจ๊เจ๊หน้าปกเอาใหม่สิมีแค่มีจังหวะจังหวะพี่ขอบนั่นเลยถอยไม่เป็นไรเดี๋ยวลงบอกให้ โอเค ฟัก คือชอบไปเรียนเนาะ คันหนูกับ
ถ่ายปะมาถ่ายให้ดู นะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ